ป้าพาไปวันนี้จะพาไปพิชิตเขาตาม่องไล่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กับเส้นทางเดินป่าปีนป่ายระยะสั้นมากแต่ความสนุกมาเต็มกับจุดหมายถ้ำหัวใจตาม่องไล่และถ้ำหมายเลข8จะมีความมันอะไรรออยู่บ้างมีมุมถ่ายรูปไหนสวยบ้างก็รอติดตามรับชมกันเลยไปสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าพาไปผมป้านะครับเราวันนี้ป้ามากับเชมด้วยวันนี้ป้าจะพาทุกคนไปเที่ยวกันครับจะไปที่ไหนกันบ้างตามไปดูกันเลยไปวันนี้เป็นทริปต่อเนื่องนะครับจากทริปล่าลมร้อนของเราที่ลงประจวบกันนะตอนนี้เราอยู่กันที่วนอุทยานเขาตาม่องไล่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับอยู่ตรงอำเภอเมืองประจวบเลยเราลงกิจกรรมพิชิตเขาตาม่องไล่ไว้เนอะเราก็เลยมากันที่นี่นะครับเขาตาม่องไล่วันนี้นั่นเองเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมของช่วงวันหยุดยาวนะครับกิจกรรมพิชิตเขาตาม่องไล่เนี่ยไม่ได้มีตลอดเวลานะเราต้องเข้าไปติดตามในเพจของวนอุทยานเขานะครับว่ามีวันไหนบ้างแล้วก็ลงทะเบียนยังไงนะเดี๋ยวแปะหน้าเพจให้ดูว่าเป็นประมาณไหนเนอะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าต้องทำอะไรกันต่อเรามาถึงวนอุทยานนี้เรามาสแตมป์พาสปอร์ตได้ด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นพาสปอร์ตอุทยานก็ตามนะด้านหลังของพาสปอร์ตมันจะมีโน้ตอยู่นะเราสามารถมาสแตมป์พาสปอร์ตของวนอุทยานใส่ในโน้ตข้างหลังที่เป็นช่องว่างได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนที่ด้านบ้านไม้ข้างหลังนี้นะครับก็เขาบอกให้มาก่อนเวลา15 นาทีนี่ก็7:45ละมาลงทะเบียนกันสำหรับกิจกรรมพิชิตเขาตาม่องไล่เนี่ยเพิ่งเปิดให้เริ่มพิชิตเมื่อเดือนเมษายนปี2569เองนะโดยกิจกรรมเนี่ยจะจัดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับอย่างไรก็ตามไปติดตามทางเพจดูนะครับสำหรับการจองเดินก็สามารถติดตามได้ทางเพจนะครับการจองไม่ได้ยากแต่ว่ามีข้อพึงระวังคือ1คนจองได้สำหรับ1คนนะครับไม่สามารถจองให้กับทั้งกลุ่มได้เพราะฉะนั้นถ้าจะจองกับเพื่อนๆก็ต้องแบ่งกันจองให้ดีๆนะครับจะได้ไปด้วยกันเป็นกลุ่มนะครับประมาณนี้โอเคมาเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนเดินนี่8 โมงแล้วที่วนอุทยานเขาตาม่องไล่นะครับก็สามารถมากางเต็นท์แคมปิ้งพักผ่อนได้นะครับแล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการมีร้านอาหารข้างในด้วยนะครับวิวก็จะเป็นทะเลเป็นอ่าวเนอะที่มีเป็นชุมชนตาม่องไล่นะครับเป็นทำอาชีพประมงเป็นหลักเนอะก็ค่อนข้างสงบแล้วก็ชิลพอสมควรเลยโอเคนี่ร้านค้าสวัสดิการอยู่ข้างหลังมานี่ก่อนขึ้นเราก็ไปรับหมวกกันน็อกสนับเข่าสนับศอกกันนะแล้วถ้าใครมีถุงมือเนี่ยเอาไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าหินแหลมคมด้วยได้หมวกอ่ะมีไฟฉายเหรอใช่ได้ปะได้ มันจะมีช่วงเข้าถ้ำด้วยซึ่งอาจจะต้องมีการคลานเล็กน้อยเขาก็เลยให้สนับศอกมาด้วยนะครับไม่ใช่คานแทรกตัวเล็กน้อยก็เลยมีสนับศอกมาด้วยแล้วเราก็ต้องขึ้นไปเองไม่ใช่ไหมข้างบนมีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับบันไดที่เอมรักเราเริ่มเดินกันแล้วนะครับโดยที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะปล่อยให้เราเดินขึ้นไปมีทางอย่างชัดเจนและเจ้าหน้าที่เนี่ยจะอยู่เป็นเช็คพอยต์ต่างๆให้เราไปเจอนะการเดินก็ไม่มีอะไรมากนะครับทางค่อนข้างแห้งแล้งนิดหน่อยแล้วก็เดินชันขึ้นอย่างเดียวถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มชันมากขึ้นเรื่อยๆจนเหนื่อยหอบนะจุดหมายของเราของการเดินขึ้นครั้งนี้นะครับมีอยู่2ถ้ำนะโดยเราจะไปถ้ำแรกก่อนและอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะไปถ้ำที่2แล้วก็สลับกันนะครับจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันตอนนี้ถึงจุดพักแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อข้างหน้าเรานี่เป็นอ่าวประจวบนะครับอ่าวใหญ่มากหลังจากพักกันประมาณนึงนะครับก็เริ่มเข้าสู่ไฮไลท์สำคัญของการมาพิชิตเขาตาม่องไล่แล้วนะครับก็คือการเดินขึ้นบันไดเหล็กตรงนี้ซึ่งจะบอกว่าชันพอสมควรเลยนะแต่ว่าไม่ได้ยากเกินไปมีเชือกให้เกาะนะครับค่อยๆไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วด้วยความที่1กลุ่มจะมีแค่6คนนะครับทำให้ไม่ต้องกดดันมากในการที่จะต้องรีบปีนนะเพราะว่าเชือกอย่างนี้นะครับปีนได้ทีละคนเนอะสำหรับที่เขาตาม่องไล่นี่นะครับก็ไม่ได้โหดเท่ากับเขาล้อมหมวกนะแต่จะมีข้อดีตรงที่ว่าไม่ต้องมีคนเยอะที่เราต้องมารอนะครับเขาล้อมหมวกเนี่ยคือคนเยอะมากแล้วเปิดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์เนอะคนจะเยอะมากแล้วก็รอนานมากกว่าจะขึ้นเขาถึงเนี่ยแต่ว่ากิจกรรมเขาจะผาดโผนกว่านี้เนอะที่นี่ก็คือจะไม่ต้องรอนะครับเราสบายๆได้แล้วก็ถือว่าทดแทนกันได้ประมาณหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามนะคนที่จะมาเขาตาม่องไล่เนี่ยก็จะไปเขาล้อมหมวกด้วยนั่นแหละไปก่อนไหมครับผมอาจจะติด น้องติดแล้วพี่จะเหลืออะไร และนี่คือปากทางเข้าถ้ำแรกนะครับต้องใช้สกิลในการมุดพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยคือต้องผอมประมาณหนึ่งก่อนนะครับตอนนี้เราถึงจุดพักแล้วนะนี่เห็นวิวสวยมากแล้วตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงถ้ำแรกแล้วนะครับเป็นถ้ำเป็นโถงนะครับแล้วก็มีรูให้เรามองออกไปเป็นวิวอ่าวประจวบนะครับเราสามารถเดินไปถ่ายรูปที่จะงอยหินตรงนั้นได้นะครับแล้วก็มองออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นวิวอ่าวประจวบกว้างใหญ่มากเลยนะครับก็อยู่ที่นี่กันพักนึงนะครับ
นอกจากแค่ตรงนี้เนี่ยเรายังมีทางเดินไปต่ออีกนิดนึงนะครับเพื่อไปถ่ายรูปเพิ่มเติมแต่สำหรับปาแล้วนะครับตรงจะงอยหินตรงนี้แหละถ่ายรูปสวยที่สุดแล้วนะครับเราก็ใช้เวลาถ่ายรูปกันพักใหญ่นะครับผลัดกับเพื่อนที่มาด้วยกันผลัดกันถ่ายไปมานะผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็เริ่มเดินทางออกไปถ้ำที่2ต่อกันนะครับซึ่งการไปถ้ำที่2ก็คือเราต้องออกจากถ้ำนี้ด้วยทางเดินนะครับเดินย้อนกลับไปทางที่เรามาเลยนะครับจนกระทั่งถึงจุดที่มีป้ายบอกทางให้แยกไปอีกทางหนึ่งซึ่งปาก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันไกลขนาดไหนนะเดี๋ยวเราไปถ้ำที่2ต่ออ๋อนี่ไงเดี๋ยวเราทำเป็นบันไดขึ้นเป็นท่อนๆอุตส่าห์ดีใจนะว่าได้ปีนนี่โรยตัวฮะปีนน้อยใช่ไหมใช่เตรียมตัวมาปีนเต็มที่ไปเขาล้อมหมวกแหมมีบ่นเล็กน้อยนะครับว่าปีนป่ายน้อยไปหน่อยน่าจะปีนแบบโหดๆหน่อยเหมือนเขาล้อมหมวกสำหรับป้านี่ใจแป้วไปหลายรอบแล้วนะครับป้าค่อนข้างกังวลกับการปีนทางชันๆอย่างนี้เนอะเพราะว่าป้าเนี่ยเคยน้ำหนักตัวมากนะครับแล้วก็มีความกังวลกับการกลัวจะล่วงกลัวจะหล่นปีนไม่ได้แรงไม่พออะไรประมาณนี้แต่จะบอกทุกคนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่อันตรายเท่าไหร่นะครับคือมันปีนไม่ยากนะครับเราค่อยๆทำไปเนี่ยสุดท้ายมันจะสำเร็จได้เองนะเก่งมากสบายนี่ลงมาถึงทางแยกแล้วครับป้ายเมื่อกี้เราไปถ้ำหัวใจตามม่องไล่มาอันนี้เราจะไปถ้ำ8เฮ้ยป้ายังไม่ได้เล่าประวัติตามม่องไล่ให้ฟังเลยนี่นาอยากฟังกันเปล่าประวัติตามม่องไล่ สารประวัติเขาตาม่องไล่เนี่ยเป็นตำนานที่เล่าถึงปัญหาครอบครัวประเภทผัวเมียคุยคนละทางซึ่งในอดีตเคยสร้างความพินาศระดับมหกรรมจนกลายเป็นเกาะแก่งภูเขาทั่วอ่าวไทยมาแล้วเรื่องของเรื่องก็คือตาม่องไล่กับยายลำพึงเนี่ยเขามีลูกสาวสวยชื่อนางยมโดยทีนี้ต่างคนเนี่ยต่างก็แอบไปรับปากยกลูกสาวให้กับหนุ่มที่ตัวเองชอบโดยที่ไม่คุยกันก่อนฝั่งตาม่องไล่เนี่ยชอบความรวยก็เลยยกให้เจ้ากรุงจีนมหาเศรษฐีขนเงินทองมาเต็มเรือส่วนยายรำพึงชอบคนหล่อโปรไฟล์ดีคุยภาษาเดียวกันและยกให้เจ้าลายหนุ่มหล่อจากเมืองเพชรบุรีแล้วความบันเทิงก็เกิดขึ้นเมื่อทั้งสองขนขบวนขันหมากแล้วก็มาถึงบ้านพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายพอความแตกทั้งคู่ก็โมโหทิฐิใส่กันทะเลาะกันบ้านแตกเลยแล้วเริ่มเปิดฉากสาดอาวุธขว้างสิ่งของในงานแต่งใส่กันแบบไม่ยั้งเลยเริ่มจากปลาหมวกลอยตกลงมาที่ประจวบกลายเป็นเขาล้อมหมวกปลางอบลอยข้ามอ่าวไปตกตราดกลายเป็นแหลมงอบปลากระบุงไปตกตราดเหมือนกันกลายเป็นเกาะกระบุงเรียกว่าปลาข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียวสุดท้ายเรื่องนี้ไม่มีใครสมหวังเลยยายลำพึงแกก็เสียใจจนตรอมใจตายกลายเป็นเขาแม่ลำพึงส่วนตาม่องไล่โกรธจัดมองว่าลูกสาวเป็นต้นเหตุก็เลยจับนางยมโดยเนี่ยฉีกเป็น2ซีกหนึ่งขว้างไปตกประจวบอีกซีกหนึ่งไปตกอยู่ที่จันทบุรีกลายเป็นเกาะนมสาวก็เลยมีทั้ง2จังหวัดเลยฝั่งลูกเขยอย่างเจ้าลายก็ตอมใจตายกลายเป็นเขาเจ้าลายจังหวัดเพชรบุรีส่วนตาม่องไล่เองสุดท้ายก็ตอมใจตายตามกลายเป็นเขาตาม่องไล่ที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้เราถึงถ้ำหมายเลข8แล้วนะครับมันเป็นเลข8นะแต่เดี๋ยวเราเดินไปอีกหน่อยนึงนะไปดูวิวอ่าวประจวบกันไปทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่บอกไปได้ประมาณ20 เมตรถึงแล้วถ้ำหมายเลข8นี่คือถ้าเรามองขึ้นมาจะเห็นเป็นเลข8เลยนะครับตัวถ้ำตรงนี้นะครับมองจากไกลๆแต่มองจากข้างในเนี่ยมันอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเลข8ยังไงแต่มันจะลักษณะเหมือนกับเป็นถ้ำโบ2ถ้ำอ่ะเป็นถ้ำรู2ถ้ำคล้ายๆเลข8ไปเดี๋ยวเอาไปตรงนู้นก่อนดูตรงอ่าวประจวบก่อนวิวมุมกว้างนะก่อนจะเข้าถ้ำเลข8เราก็เดินฉีกออกมานิดนึงนะครับเราสามารถเห็นวิวของอ่าวประจวบได้แล้วก็มองได้ไกลถึงเขาช่องกระจกเลยทีเดียวนี่เราอยู่แบบเวิร์งถ้ำเลยนะเนี่ยแล้วข้างหน้าเราคือวิวอ่าวประจวบอันกว้างใหญ่นะครับใหญ่มากเลยอ่าวประจวบมองเห็นตรงหน้าไปเลยเนี่ยคือเขาช่องกระจกนะแต่ถ้าขยับไปอีกนิดนึงเราจะขยับไปอีกนิดนึงนะเท่าที่พอไปได้นะตรงหน้าเรานู่นไกลๆนู่นเลยนะครับคือเขาล้อมหมวกเห็นเจ้าหน้าที่ว่ามันอาจจะมีแพลนในการเปิดการเส้นทางสื่อสารธรรมชาติใหม่ที่สามารถประจันหน้าตรงกับเขาล้อมหมวกได้เลยนะที่นี่ก็ติดตามเพจนะครับว่าเปิดวันไหนแต่โดยมากจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับติดตามรายเดือนนะครับแต่ปิดช่วงฤดูฝนนะครับว่าอันตรายกลับสู่ถ้ำหมายเลข8ของเราตรงนี้ดิมันเป็นหินงอกที่แบบหินย้อยมันกระจิ๋วเยอะมากเลยอันนี้จะเป็นเสาหินละอันนี้เป็นเสาหินเรียบร้อยอันนี้คือรูเล็กๆที่เราขึ้นมานะครับรูตรงนี้แล้วก็มีถ้ำใหญ่อยู่ตรงนู้นถ้ำหมายเลข8เนี่ยเป็นถ้ำที่เรารู้สึกประทับใจในการถ่ายรูปมากเลยนะครับโดยจุดที่เจ้าหน้าที่แนะนำให้เราไปถ่ายรูปได้เนี่ยมีอยู่3จุดเนอะจุดแรกคือหินตรงนี้นะครับซึ่งขึ้นจากข้างหลังจะง่ายกว่านะ
ตอนแรกไปขึ้นจากข้างหน้าแล้วลงข้างหน้าเนี่ยลำบากมากเลยมีถ่ายรูปอยู่3จุดนะนี่จุดหนึ่งจะงอยและนี่คือจุดที่2สำหรับการถ่ายรูปคือตรงจะงอยหินตรงนี้จุดนี้เดินไปไม่ยากนะครับแล้วก็วิวก็สวยดีนะครับและมาถึงจุดสุดท้ายที่สามารถปีนขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับเจ้าหน้าที่อนุญาตนะความสามารถพิเศษเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบก็คือจุดตรงนี้นะครับเป็นหน้าผาเบาๆแต่ว่าตรงนี้ต้องใช้สกิลพอสมควรนะซึ่งเชเอมเนี่ยมีสกิลด้านนี้เยอะมากโดยหวาดเสียวมากแล้วก็เชเอมก็เรียกป้าให้ขึ้นไปด้วยนะครับซึ่งป้าทำใจอยู่พักใหญ่เลยนะครับแล้วสุดท้ายป้าก็ปีนขึ้นไปครับจะบอกว่าวิวที่ได้เนี่ยสวยมากแล้วก็ถ้าเกิดมีกล้องมุมกว้างถ่ายกลับมาก็จะดีมากเลยนะครับเอ็มใจเย็นเสียวเราใช้เวลาตรงนี้นานพอสมควรเจ้าหน้าที่เองก็ดูแลอยู่ใกล้ๆนะครับจนกระทั่งถึงรอบระยะเวลาที่กลุ่มต่อไปต้องขึ้นมาแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ตามเราให้เตรียมตัวลงครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้9:40เราต้องรีบลงแล้วเพราะเดี๋ยวชุดต่อไปจะขึ้นตอน10 โมงนะครับเดี๋ยวไม่ทันเราใช้เวลานานเลยแล้วคือคนในกลุ่มเราไปกันหมดแล้วขอบคุณนะครับประทับใจมากแต่เดี๋ยวก็จะมีเส้นทางใหม่เรื่อยๆด้วยป่ะครับเดี๋ยวต้องมาอีกขาลงครั้งนี้เราก็เดินลงกันชิวๆนะครับเดินไปเรื่อยๆฮะเพราะเรามีเราแค่2คนจะถึงข้างล่างแล้วนั่นหรือเปล่าเขาเลข8เหมือนจะเห็นเขาเลข8นะถึงข้างล่างแล้วครับ9:52ขึ้นไป8:06คือเราอยู่ข้างบนน่ะถ่ายรูปนานใช่บอกเลยขึ้นไม่นานลงก็ไม่นานหยุดถ่ายรูปนานประทับใจมากประทับใจไว้มีเส้นทางเปิดใหม่อาจจะมาอีกก็ได้เนอะมันไม่ได้ไกลเดี๋ยวไปคืนอุปกรณ์ก่อนหมวกนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาเงินมาจำค่าขยะคืนนะครับเอาบัตรประชาชนคืนด้วยเดี๋ยวเราไปล้างมือกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับที่พักกันแล้วนะก็น่าจะประมาณนี้แหละสำหรับการมา Very good เขาตามล่องไล่แนะนำเลยนะครับค่อนข้างสนุกคนไม่เยอะต่อเต่าดีอยู่แล้วก็เขากำลังจะมีเส้นทางใหม่มาเรื่อยๆเนอะเขากำลังแบบศึกษาเส้นทางอยู่ใช่เรามีโอกาสจะได้มาอีกมันเดินไม่ยากด้วยแหละง่ายๆแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วต้องระวังถลายนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นดินขี้ค้างๆก็จะร่วนๆหน่อยดินทรายๆเนอะทรายก็คงประมาณนี้เดี๋ยวไปล้างมือกลับที่พักอาบน้ำแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วก็คงประมาณนี้สำหรับการไปเที่ยวทริปประจวบของเราสั้นๆได้ใจความถ้าทางจะชอบมากชอบริมหน้าผาสุดแล้วไอเลิฟโอเคไงครับคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้แล้วติดตามกันต่อว่าป้าพาไปรอบหน้าจะไปที่ไหนกันต่อสำหรับวันนี้บ๊ายบาย